เวลาเรานั่งเฉยๆนะคอยรู้ทันร่างกายก็ได้เห็นร่างกายมันนั่งเห็นร่างกายมันหายใจเห็นร่างกายกระดุกกระดิกรู้ละเอียดเข้าไปอีกเห็นจิตใจมันมีความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็มันมีการทำงานเกิดขึ้นเวลาเราดูจิตนะพูดถึงคำว่าดูจิตเราจะดูได้สองส่วนหนึ่งคือดูความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับจิตอย่างเรารู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกโลภโกรธหลงอะไรนะรู้สึกมีศรัทธารู้สึกขยันภาวนามีวิริยะคอยรู้ทันความรู้สึกของตัวเองบ่อยๆนะดูบ่อยๆอีกอันหนึ่งก็ดูพฤติกรรมของจิตคือดูการทำงานของจิตมันทำงานเดี๋ยวมันก็วิ่งไปดูจิตที่ดูเกิดชั่วขณะก็ดับเดี๋ยวจิตเข้าไปฟังจิตที่ฟังเกิดขึ้นชั่วขณะแล้วก็ดับจิตที่ไปดมกลิ่นจิตที่ไปรู้รสจิตที่ไปรู้สัมผัสทางกายจิตที่ไปคิดนึกปรุงแต่งทางใจเกิดแล้วก็ดับเนี่ยดูพฤติกรรมของมันพฤติกรรมของมันคือเดี๋ยวก็ไปดูเดี๋ยวก็ไปฟังเดี๋ยวก็ไปดมกลิ่นเดี๋ยวก็ไปลิ้มรสเดี๋ยวไปรู้สัมผัสทางกายเดี๋ยวไปรู้อารมณ์ทางใจจิตมันมีพฤติกรรมของมันงั้นดูพฤติกรรมไม่ออกดูความรู้สึกเอาอย่างใจเราตอนนี้สุขหรือใจเราตอนนี้ทุกข์ก็รู้แค่นี้แหละง่ายๆหรือตอนนี้กลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขความรู้สึกทางใจนะเวทนาทางใจนะมีสามานมีความสุขมีความทุกข์แล้วก็เฉยๆมีสามานถ้าเวทนาในกายเนี่ยถ้าไม่สุขก็ทุกข์ไม่ทุกข์ก็สุขแล้วมันสลับไปสลับมาถ้าสติปัญญาเราแก่กล้านะเราจะเห็นนะสุขกับทุกข์จริงๆมันตัวเดียวกันแหละช่วงไหนร่างกายเราทุกข์น้อยเราก็รู้สึกว่าสุขช่วงไหนมันทุกข์มากขึ้นก็รู้สึกว่าทุกข์จิตใจนี้ก็เหมือนกันในความเป็นจริงแล้วจิตใจมันทุกข์อยู่ตลอดเวลาช่วงไหนทุกข์มากเราก็ว่ามันทุกข์ช่วงไหนทุกข์น้อยเราก็ว่ามันมีความสุขนะคนทั่วๆไปก็เห็นได้แค่ว่าเดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์กายนี้เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์จิตนี้เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์นี่คนทั่วๆไปนะแต่เป็นทั่วไปชนิดดีนะคนทั่วไปชนิดไม่ดีนะไม่อยากใช้คำว่าอย่างเลวนะแปลว่าประเภทไม่ดีกายสุขหรือกายทุกข์ก็ไม่รู้ใจสุขหรือใจทุกข์ก็ไม่รู้นะไม่รู้อะไรสักอย่างเลยหลงอย่างเดียวนะอย่างนี้ไม่ดีนี่ถ้าเราภาวนาเราก็เห็นกายนี้เดี๋ยวก็สุขกายนี้เดี๋ยวก็ทุกข์ใจนี้เดี๋ยวก็สุขใจนี้เดี๋ยวก็ทุกข์นี่พอภาวนามากขึ้นไปอีกภาวนาได้เก่งแล้วเราจะเห็นว่าสุขไม่มีจริงหรอกมีแต่ทุกข์กายนี้เป็นทุกข์ล้วนๆแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยจิตเป็นทุกข์ล้วนๆแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยช่วงไหนร่างกายเราทุกข์น้อยเราเพราะว่ามันมีความสุข
ช่วงไหนจิตใจมันทุกข์น้อยเราก็ว่ามันมีความสุขแต่ภาวนาได้ละเอียดจริงๆเราจะรู้ว่านอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรดับไปนะมีทุกข์เท่านั้นแหละที่เกิดทุกข์เท่านั้นแหละที่ดับไอ้ที่ว่าสุขนั้นถ้าเราภาวนาถึงขั้นละเอียดนะเวลาใจมันมีความสุขขึ้นมาอย่างกระทั่งเข้าฌานนะจิตเข้าฌานมีปีติมีความสุขขึ้นมาในโลกถือว่าดีวิเศษเหลือเกินนักปฏิบัติที่มีญาณทัศนะแหลมคมก็จะรู้เวลาที่จิตใจมีความสุขหรือจิตใจทรงฌานขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นภพหนึ่งนะเป็นภาระเครื่องบีบคั้นจิตใจไม่มีความสุขหรอกจิตใจมีภาระนี่ถ้าเราภาวนาเห็นความจริงของกายของใจว่ามันไม่ใช่สุขบ้างทุกข์บ้างอย่างที่เคยรู้หรอกในความเป็นจริงแล้วกายนี้มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยจิตนี้มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยพอเห็นอย่างนี้นะมันถึงจะคลายความยึดถือได้เรียกว่าเห็นตามความเป็นจริงก็จะเบื่อหน่ายคลายความยึดถือแล้วก็หลุดพ้นพวกเรารู้สึกไหมร่างกายเราสุขบ้างทุกข์บ้างรู้สึกอย่างนี้ไหมรู้สึกอย่างนี้ยังไม่ได้พระอนาคานะยังปล่อยวางกายนี้ไม่ได้ก็รู้สึกกายนี้สุขบ้างทุกข์บ้างพอมีสองทางเลือกเราก็เลือกอยากให้มันสุขเลือกหนีความทุกข์นะไม่ใช่เกิดตัณหาอยากสุขไม่อยากทุกข์ขึ้นมาเพราะไม่เห็นความจริงว่าร่างกายนี้คือตัวทุกข์มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยเราไม่เห็นความจริงเราไปเห็นว่าร่างกายนี้มีทุกข์บ้างสุขบ้างใจก็เกิดตัณหาเนี่ยเพราะมีอวิชชาไม่รู้ความจริงไม่รู้ในกองทุกข์ก็เลยเกิดตัณหาอยากให้ร่างกายมีความสุขตลอดไปอยากให้ร่างกายไม่ทุกข์เห็นไหมความไม่รู้ว่ากายนี้คือทุกข์ล้วนๆมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยก็เลยเกิดความอยากอวิชชาก็เลยทำให้เกิดตัณหาขึ้นมาเกิดอยากมีความสุขมากๆนานๆนิรันดรได้ยิ่งดีอยากไม่ทุกข์ทันทีที่ความอยากเกิดขึ้นเนี่ยความดิ้นรนของจิตจะเกิดขึ้นจิตจะอยู่เฉยไม่ได้แล้วจิตมันจะดิ้นไปตามแรงอยากงั้นมีตัณหาเป็นผู้สร้างภพคือความดิ้นรนปรุงแต่งของจิตงั้นเราภาวนานะเมื่อไหร่เราเห็นความจริงของร่างกายว่าร่างกายนี้เป็นทุกข์ล้วนๆเห็นความจริงของจิตใจว่าจิตใจเป็นทุกข์ล้วนๆไปเห็นกายก่อนกายเป็นของหยาบดูได้ง่ายกว่าเห็นได้ง่ายกว่าจิตงั้นเวลาภาวนาเนี่ยมันจะผ่านกายก่อนเห็นว่ากายเป็นทุกข์ล้วนๆความอยากให้กายเป็นสุขก็ไม่เกิดความอยากให้กายไม่ทุกข์ก็ไม่เกิดเมื่อความอยากไม่เกิดความดิ้นรนของใจก็ไม่เกิดเมื่อความดิ้นรนของใจคือภพไม่มีการที่จิตจะหยั่งลงสู่ความเกิดมันก็ไม่มีเกิดอะไรเกิดความรู้สึกมีตัวมีตนขึ้นมาเกิดตัวเราของเราขึ้นมาแล้วก็ดิ้นรนไปด้วยความทุกข์เคยเห็นปลามันอยู่บนบกไหมปลามันบางทีมันตกอยู่บนบกหรือบางทีฝนตกนะมันไถตัวขึ้นมาตามน้ำมาแล้วอยู่ๆน้ำมันแห้งลงไปอย่างน้ำแถวเนี้ยลงจากภูเขาลงไปเดี๋ยวเดียวก็แห้งแล้วปลาอุตส่าห์ไถทวนน้ำมานั้นปลาก็แห้งน้ำแห้งแล้วปลาก็ลำบาก
นอนดิ้นกระดอกกระแดกกระดอกกระแดกนะจิตก็เหมือนกันได้จิตมันไม่มีความสุขมันดิ้นไปเรื่อยๆร่างกายเราก็ไม่มีความสุขมันถึงดิ้นไปเรื่อยๆใครเห็นร่างกายดิ้นไปเรื่อยๆบ้างดูเป็นไหมนั่งนิ่งๆไม่กระดุกกระดิกได้ไหมไม่ได้มันทุกข์มันต้องขยับเนี่ยมันดิ้นนะมันดิ้นหนีความทุกข์ไปเหมือนปลาที่ตกอยู่บนบกดิ้นกระเดวกระเดวไปเรื่อยเพราะร่างกายนี้จริงๆแล้วเต็มไปด้วยความทุกข์ขอให้เรามีสติรู้ลงมาในกายนะเราจะเห็นว่ามันทุกข์มากบ้างน้อยบ้างอย่างตอนที่เราเปลี่ยนอิริยาบถใหม่ๆมันทุกข์น้อยเรารู้สึกตอนนี้สุขนั่งนิ่งๆนานๆมันเมื่อยแล้วเมื่อยทุรนทุรายขึ้นมาพอความเมื่อยเกิดเนี่ยทุกข์มันเกิดชัดเจนขึ้นมาแล้วตัณหาก็เกิดอยากหายเมื่อยก็เกิดความปรุงแต่งทำไงจะหายเมื่อยต้องกระดุกกระดิกแก้เมื่อยจิตมันทำงานมันปรุงแต่งต่อกันมาเป็นทอดเนี่ยที่เรามาภาวนานะเพื่อให้เห็นทุกข์ให้เห็นว่าขันธ์ห้ามันเป็นตัวทุกข์ย่อลงมาก็คือรูปนามกายใจนี่แหละตราบใดที่เรายังไม่เห็นว่ากายนี้คือตัวทุกข์ล้วนๆมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยความอยากให้กายเป็นสุขก็ยังมีอยู่ความอยากให้กายไม่ทุกข์ก็ยังมีอยู่ความดิ้นรนของจิตก็ยังมีอยู่ภาระของจิตซึ่งเป็นตัวทุกข์ของจิตนะมันก็มีอยู่ตราบใดที่เรายังไม่เห็นความจริงของจิตว่าจิตคือตัวทุกข์มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยเราก็อยากให้จิตมีความสุขอยากให้จิตไม่ทุกข์ทุกวันนี้เราไปสำรวจตัวเองทำไมเราต้องไปดูหนังฟังเพลงทำไมต้องไปหาของอร่อยกินทำไมต้องเมาส์กับเพื่อนนะไม่มีใครคุยด้วยก็อุตส่าห์ส่งไลน์ไปคุยแล้วก็รอเมื่อไหร่เขาจะอ่านเมื่อไหร่เขาจะตอบนี่มันเป็นภาระของใจทั้งนั้นเลยที่เราต้องดิ้นรนต่างๆมากมายเนี่ยเพื่อดิ้นรนหาความสุขให้กับจิตใจดิ้นรนหนีความทุกข์อย่างกลุ้มใจก็อยากจะไปคุยกับคนแก้กลุ้มไปปรับทุกข์อะไรเงี้ยบางทีกลุ้มมากๆนะไปปรับทุกข์เพื่อนก็ช่วยเราไม่ได้ใครเคยอกหักบ้างมีไหมยกมือให้หลวงพ่อดูนะมันน่าจะมีมากกว่านี้นะชีวิตนี้มันทำไมไม่รู้จักอกหักนะไม่รู้จักอกหักเนี่ยบรรลุมรรคผลยากนะมันไม่ค่อยเห็นทุกข์เวลาอกหักนะเพื่อนจะมาปลอบเราทำใจซะเถอะนะทำใจซะเถอะไม่เป็นไรหรอกถามว่าหายไหมหายทุกข์ไหมไม่หายบางทีไอ้คนที่มาปลอบเนี่ยมันมาเพิ่มแรงกดดันเรานะเลิกคบกับเขาไปเลยนะที่เรารักอยู่เราทุกข์อยู่เพราะเรายังไม่เลิกรักนะเพื่อนก็มาแนะนำมันเลิกคบกับมันไปเลยอะไรเนี้ยนะยิ่งกดดันมากขึ้นนะยิ่งทุกข์เยอะขึ้นเพราะงั้นบางคนเนี่ยไปเที่ยวปรับทุกข์กับเพื่อนนะยิ่งทุกข์มากกว่าเก่าอีกหมอดูเลยหากินง่ายนะหมอดูจะคอยปลอบเราก็สบายใจให้ตังค์เขาเนี่ยเรายอมรับความจริงไม่ได้ว่าจิตมันคือตัวทุกข์เราก็อยากให้มันมีความสุขหรืออยากไม่ให้มันทุกข์เราก็ดิ้นรนต่างๆนานาเช่นมันกลุ้มใจขึ้นมาก็ไปกินเหล้าหรือไปเที่ยวนะหรือไปคุยกับเพื่อนไปปรับทุกข์กับคนโน้นคนนี้คนที่เราไปปรับทุกข์ด้วยนะเขาก็ทุกข์นะตัวเขาเองก็ทุกข์เยอะอยู่แล้วยังมาฟังเรื่องทุกข์ของเราอีกน่าสงสารจริงๆเลยไอ้คนที่ทุกข์มันก็น่าสงสารอยู่แล้วล่ะแต่คนที่เราไปปรับทุกข์ด้วยน่าสงสารยิ่งกว่าเพราะไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ๆก็เอาความทุกข์มาทุ่มใส่พวกพระเนี่ยจะเจอเยอะเวลาโยมกลุ้มใจขึ้นมาจะมาปรับทุกข์กับพระบางองค์ท่านก็ใจดีนะ
โยมมาปรับทุกข์อกหักพระก็สงสารปลอบไปปลอบมาเลยศึกไปอยู่ด้วยกันเลยนะแก้อกหักให้โยมสำเร็จแล้วนะเนี่ยมันวุ่นวายเราเรียนธรรมะนะเรียนให้มันถึงแก่นเรียนถึงแก่นคือเรียนให้มันถึงทุกข์ถ้าไม่รู้ทุกข์ไม่รู้ธรรมหรอกลงมาเรียนให้รู้ลงมาให้ได้กายนี้คือตัวทุกข์ล้วนๆมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยมันจะไม่เกิดตัณหาอยากสุขอยากไม่ทุกข์นะเรียนรู้ลงมาจิตใจเนี่ยเดี๋ยวมันมีอารมณ์อย่างนั้นเดี๋ยวมีอารมณ์อย่างนี้หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็วิ่งไปดูวิ่งไปฟังวิ่งไปคิดมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆทำไมมันต้องดิ้นรนอย่างนั้นก็เพราะตัวมันทุกข์แต่เรายังไม่เห็นงั้นถ้าเราเห็นนะพยายามรู้สึกอยู่ในกายรู้สึกอยู่ในใจเดี๋ยววันหนึ่งเราก็เห็นความจริงร่างกายนี่คือตัวทุกข์จิตนี่คือตัวทุกข์นี่เรียกว่าเรารู้ทุกข์รู้ว่ารูปนามขันธ์ห้าคือตัวทุกข์รูปนามเป็นคำใหญ่นะรูปธรรมนามธรรมแยกย่อยออกไปถ้าแยกแบบนามธรรมมากหน่อยก็แยกเป็นขันธ์ห้ามีรูปหนึ่งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสี่อันนี้เป็นตัวนามธรรมนี่บางคนชอบแยกรูปธรรมมากกว่านามธรรมก็แยกเป็นอายตนะหกเนี่ยตัวรูปนามเนี่ยแยกในมุมของขันธ์ห้าก็ได้แยกในมุมของอายตนะหกก็ได้ตาหูจมูกลิ้นกายนี่เป็นส่วนของรูปธรรมใจนี่เป็นส่วนของนามธรรมเนี่ยค่อยๆแยกไปแยกเป็นขันธ์ห้าก็ได้แยกเป็นอายตนะหกก็ได้แล้วแต่ถนัดพอแยกแล้วเราจะค่อยๆดูรูปมันเที่ยงหรือมันไม่เที่ยงเวทนามันเที่ยงหรือมันไม่เที่ยงความรู้สึกสุขทุกข์มันเที่ยงไหมสัญญาความจำได้หมายรู้มันเที่ยงไหมบางทีก็จำได้บางทีก็จำไม่ได้เอาแน่เอานอนไม่ได้หลวงพ่อเคยสัญญาดับแบบซึ่งหน้าเลยนะไม่ใช่โรคอัลไซเมอร์นะแต่มันเป็นกลไกที่จิตมันแสดงให้ดูตอนนั้นทำงานอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะตอนเย็นมาลงเรือด่วนที่เทเวศมาขึ้นที่ท่าน้ำนนทบุรีพอขึ้นจากท่าน้ำนะเดินมาไม่กี่ก้าวเลยจิตรวมพึบลงไปแล้วพอมันถอนขึ้นมาเนี่ยเราคือใครก็ไม่รู้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เราจะไปไหนก็ไม่รู้ไม่มีความจำอะไรเหลือเลยสักอย่างเดียวเลยนะแต่หลวงพ่อไม่ได้มีความตกใจนะถ้าพวกเราเจอสภาวะเงี้ยจะตกใจหลวงพ่อไม่ตกใจไม่รู้จะไปไหนเราก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละนะเรารู้อย่างหนึ่งว่าสภาวะนี้ก็ไม่เที่ยงเหมือนกันปัญญามันรู้ลงไปว่านี้สัญญามันดับให้ดูนะสัญญาดูยากนะสังขารดับเนี่ยดูง่ายอย่างสุขทุกข์เนี่ยก็อยู่ในกลุ่มของสังขารขันธ์อยู่ในกลุ่มของสังคตะนะแต่เขาเรียกอยู่ในกลุ่มเวทนาขันธ์ดูง่ายเวทนาเกิดแล้วดับเป็นนามธรรมก็จริงนะมันเกิดดับนามธรรมไม่ได้มีแต่ความรู้สึกทางใจอย่างเดียวไม่ใช่สุขทุกข์ดีชั่วอย่างเดียวมีสุขทุกข์เนี่ยส่วนของเวทนาดีชั่วเนี่ยส่วนของสังขารมีส่วนของความจำได้หมายรู้อยู่ๆดับไปเฉยเลยนะไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนไม่ตกใจยืนเฉยๆเรารู้อย่างหนึ่งว่าสภาวะทั้งหลายเนี่ยเกิดได้ก็ดับได้ไม่น่าตกใจหรอกนะก็ยืนนิ่งๆอยู่สักพักหนึ่งนะเดี๋ยวนึงสัญญาณก็ผุดขึ้นมานะเรากำลังจะกลับบ้านแต่ยังผุดไม่เต็มที่นะบ้านอยู่ไหนยังไม่รู้เมื่อบ้านอยู่ไหนยังไม่รู้ยังไม่เดินเดี๋ยวเดินไปคนละทางต้องเดินกลับไกลก็รู้สึกตัวอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ผุดความจำได้ขึ้นมาความหมายรู้ขึ้นมานะงั้นสัญญาเองก็เกิดดับได้นะแต่ดูยากนิดหนึ่งนะถ้าใจมันทรงสมาธิลึกๆลงไปแล้ว
มันละสัญญาลงไปมันเหมือนมีสัญญาแต่ไม่มีมันเหมือนไม่มีสัญญาแต่มันมีสัญญาอยู่นิดหนึ่งนะเนี่ยใจค่อยๆภาวนาเดี๋ยวค่อยรู้ค่อยเห็นแต่ตัวเวทนากับตัวสังขารดูง่ายอย่างความสุขความทุกข์อะไรเงี้ยดูง่ายจะตายไปขณะนี้สุขหรือขณะนี้ทุกข์ดูไม่ยากหรอกหรือกุศลอกุศลเนี่ยส่วนของสังขารขันธ์ใจเป็นบุญหรือใจเป็นบาปอะไรเงี้ยดูไม่ยากหรอกใจกำลังโกรธเงี้ยมันก็มีกิเลสละมีโทสะใจกำลังโลภอยากโน้นอยากนี่ก็โลภแล้วใจมันลืมเนื้อลืมตัวใจมันหลงฟุ้งซ่านไปนี่ตัวหลงนี่ค่อยๆเรียนค่อยๆรู้สภาวะทั้งหลายไปสุขเป็นอย่างนี้ทุกข์เป็นอย่างนี้นะเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์เป็นอย่างนี้ดีเป็นอย่างนี้โลภเป็นอย่างนี้โกรธเป็นอย่างนี้หลงเป็นอย่างนี้ฟุ้งซ่านเป็นอย่างนี้หดหู่เป็นอย่างนี้หัดรู้สภาวะเรื่อยๆแล้วต่อไปสติเกิดพอสภาวะเกิดสติก็เกิดเลยนะสภาวะที่เป็นอกุศลหรือเป็นผลของอกุศลจะดับทันทีนะแต่สภาวะที่เป็นกุศลเนี่ยพอเรามีสติแล้วไม่จำเป็นต้องดับทันทีนะอย่างใจเราอยากฟังธรรมใจเราอยากปฏิบัติเนี่ยบางทีมันอยากได้เป็นหลายชั่วโมงนี้ก็ได้นะแต่ถ้าใจขี้เกียจเงี้ยเรามีสติรู้ว่าขี้เกียจปั๊บมันจะดับทันทีเลยความขี้เกียจนะเนี่ยค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ลงมาในกายค่อยๆรู้ลงมาในใจนะถึงวันหนึ่งเราจะเห็นความจริงกายนี้ทุกข์ล้วนๆใจนี้ทุกข์ล้วนๆหลวงพ่อภาวนานะตอนนั้นเพิ่งบวชในพรรษาที่3อยู่กับพระอาจารย์พระอาจารย์เป็นนักปลูกต้นไม้อยู่กัน3 คนกับหมาตัวหนึ่งหมาไม่ช่วยรดต้นไม้หรอกนานๆไปฉี่ใส่ต้นไม้ทีเรา3 คนแล้วรดต้นไม้เหนื่อยมากเลยแดดเปรี้ยงเลยรดต้นไม้กันเช้าก็สอนโยมไปแล้วได้พักช่วงหนึ่งเหนื่อยตอนนั้นสอนโยมนะจะเหนื่อยมากเลยเพราะยังสอนด้วยเจอความโลภคืออยากให้โยมรู้เรื่องนะเดี๋ยวนี้หลวงพ่ออุเบกขาแล้วนะงั้นไม่ค่อยเหนื่อยหรอกสอนไปแล้วโยมรู้เรื่องก็บุญของโยมไม่รู้เรื่องก็อุเบกขาวันนี้ยังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรฟังแล้วฟังอีกนะภาวนาดูของจริงไปเดี๋ยววันหนึ่งก็รู้เรื่องเองแหละไม่ใช่ทุกคนจะรู้เรื่องได้ในการฟังครั้งเดียวหรอกบางคนฟังครั้งเดียวรู้เรื่องบางคนฟังทั้งปีเลยไม่รู้เรื่องนานหลายๆปี10 ปี20 ปีอะไรเงี้ยค่อยๆกระเตื้องขึ้นมาแต่ละคนมันช้าเร็วไม่เหมือนกันอินทรีย์แก่อ่อนไม่เหมือนกันเนี่ยไปสอนโยมตอนเช้านะใจก็อยากให้เขารู้เรื่องเอาพลังของเราเนี่ยเข้าไปช่วยเขานะช่วยให้เขามองเห็นนะเรื่องวิธีนี้ไม่ได้ผลหรอกพอเราหยุดช่วยเขาก็มองไม่เห็นเหมือนเดิมนะทีแรกเราอยากให้เขารู้เรื่องนะสงสารเขาอะไรอย่างนี้ใช้พลังของใจเรากระตุ้นความรู้สึกของเขาเหนื่อยแล้วเป็นความเหนื่อยเปล่าหาสาระแก่นสารไม่ได้พอเหนื่อยแล้วไม่รู้จะทำไงนะตอนกลางวันหมดแรงลงไปนอนพอบ่าย2 โมงกว่าจำเป็นต้องลุกขึ้นมาเตรียมออกไปรดต้นไม้แล้วปรากฏว่ามันลุกไม่ขึ้นจิตมันตื่นนะแต่ร่างกายมันไม่ยอมกระดิกสั่งให้ร่างกายลุกขึ้นมาไปอาบน้ำแล้วไปรดต้นไม้มันไม่ยอมกระดุกกระดิกเลยดีว่ามันยังหายใจอยู่นะหลวงพ่อก็ค่อยๆขยับเท้านะขยับนิ้วเท้าเนี่ยเหยียดนิ้วค่อยๆขยับทีละนิ้วนะยังกับคนเป็นอัมพาตแล้วก็หัดเอ็กซ์เซอร์ไซส์งั้นนะค่อยๆขัดขยับพอมันขยับนิ้วได้แล้วเปลี่ยนมันขยับเท้าโยกอย่างเงี้ยอยู่ๆนะจิตมันก็รวมเลยนะมันเห็นโอ้ยกายนี้มันทุกข์นะกายนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่อยู่ในอำนาจกายนี้มันทุกข์จริง
เนี่ยก็เห็นเอากายเป็นทุกข์นะสบายต่อไปกายมันเป็นไงก็เรื่องของกายแล้วล่ะไม่ใช่เรื่องของใจตอนไม่สบายไปอยู่โรงพยาบาลร่างกายมีความทุกข์เยอะมากนะเวลาไปอยู่โรงพยาบาลอย่างหมอบางคนเนี่ยห่วงเรามากอยากรู้อะไรละเอียดยิบเลยสั่งเจาะน้ำตาลวันหนึ่ง5 ครั้งเจาะมันทุกนิ้วเลยนะแล้วยังทำท่าจะเจาะอีกมือหนึ่งนะอยากเจาะอีกแค่นี้ก็พอแล้วนะหรือตอนเรานอนหลับกลางคืนนะพยาบาลก็เข้ามาขอวัดไข้หน่อยขอวัดความดันหน่อยเรายังนึกเลยความดันกูคงขึ้นตอนนี้แหละกำลังหลับนะมันเรียกให้ลุกมาวัดความดันนะมันทุกข์เยอะนะเดี๋ยวก็เจาะโน่นเดี๋ยวก็ผ่านี่เดี๋ยวก็ตรวจนั่นไปเรื่อยๆเราเห็นกายมันทุกข์แต่ใจมันรู้สึกว่าธรรมดาที่กายนี้จะเป็นอย่างนี้แหละบางทีก็มีพยาบาลมีอะไรมาถามหลวงพ่ออยู่โรงพยาบาลตั้งหลายเดือนแล้วเบื่อไหมบอกว่าไม่เบื่อหรอกเบื่อเป็นโทสะนะเขาฟังไม่รู้เรื่องหรอกก็แล้วไปงั้นเราพยายามฝึกนะจนทั้งเรารู้เลยกายนี้ยังไงก็ทุกข์เวลาเราเจ็บหนักนะมันก็ทุกข์นะจนกระทั่งถึงตายมันทุกข์สุดขีดเมื่อตายเองบางทีไปผ่านะผ่าแล้วก็หมอเขาก็ทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยนะหลวงพ่อก็นอนนิ่งๆเสร็จแล้วหมอก็เกิดสงสัยหลวงพ่อหลับเปล่าเนี่ยบอกไม่หลับหรอกหมอถามว่าทำไมหลวงพ่อนิ่งเหลือเกินน่ะบอกว่าจะให้หลวงพ่อดิ้นรนนะดิ้นเร่าโอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอนะก็เราเคยฝึกมาดีนะร่างกายมันเจ็บมันส่วนของกายใจมันไม่ได้เจ็บด้วยนี่ฝึกไว้นะวันหนึ่งเราอาจจะได้มีบุญได้เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ได้เจ็บโน่นเจ็บนี่นะสติปัญญามันเกิดนะคนไหนไม่เคยอกหักไม่เคยผิดหวังไม่เคยมีความเจ็บป่วยอะไรเลยเนี่ยไม่รู้บุญหรือบาปนะไม่รู้เวลาดูทุกข์ไม่รู้จะดูยังไงเลยมันสบายไปซะทุกสิ่งทุกอย่างนะงั้นเวลาเรามีความทุกข์อย่าโกรธมันนะอย่าเสียใจทุกข์ก็ทุกข์อะไรเป็นครูของเราทุกข์มันอยู่ที่ไหนทุกข์มันอยู่ที่กายทุกข์มันอยู่ที่ใจอย่างช่วงโควิดเห็นไหมเขาไม่ให้ออกจากบ้านร่างกายทุกข์ไหมร่างกายก็ไม่ทุกข์เท่าไหร่หรอกก็ยังมีข้าวกินอยู่ใช่ไหมแต่ใจมันทุกข์ไหมมันไม่ได้ออกไปเที่ยวมันก็หิวอยากออกไปเที่ยวข้างนอกหิวอารมณ์อ่ะใจก็มีแต่ความทุกข์นะเคร่งเครียดหลวงพ่อเคยดูที่เขาถ่ายรูปมานะพวกที่อยู่ State Quarantine นะอยู่โรงแรมสบายนะสบายออกนะบางคนก็มีจิตสำนึกดีอุตส่าห์โพสต์รูปโพสต์อะไรแล้วก็บอกเนี่ยรัฐบาลดูแลดีนะอยู่ก็ไม่ลำบากอะไรอย่างเงี้ยบางคนนะมันไม่ถูกใจสักอย่างไอ้นี่ก็ไม่อร่อยอาหารนี้ก็จืดอาหารนี้ก็เย็นอะไรนะไม่มีอะไรที่พอใจสักอย่างเลยคนสองคนนี้ถูกขัง14 วันเท่ากันอยู่โรงแรมเดียวกันนะห้องเหมือนกันเปียบเลยแต่สองคนนี้ทำไมสุขทุกข์ไม่เท่ากันเพราะส่วนหนึ่งนะคนไหนที่ฝึกจนจิตมันยอมรับสภาพที่กำลังเป็นอยู่ได้มันจะไม่ทุกข์คนไหนที่มันยอมรับสภาพที่กำลังเป็นอยู่ไม่ได้มันก็ทุกข์ก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงสอนเราให้มาเรียนรู้ทุกข์เรียนรู้ความจริงกายนี้มันคือตัวทุกข์ใจนี้มันคือตัวทุกข์พอเรียนรู้ความจริงแล้วมันก็หมดความอยากพอหมดความอยากใจก็หมดความดิ้นรนใจที่หมดความดิ้นรนใจนั้นก็หมดความทุกข์นะนี่เราค่อยๆฝึกตัวเราไปทุกข์มันก็จะลดลงไปเรื่อยจิตใจก็มีความสุขมากขึ้นแต่สุขอย่างนี้เราไม่ติดมันไม่เหมือนสุขที่เราเคยเห็นอย่างสุขเวทนาเนี่ยจริงๆแล้วมันคือทุกข์น้อยนะ
แต่สุขของธรรมเนี่ยมันสุขจริงๆมันสุขมันเย็นมันฉ่ำมันชื่นนะมันร่มเย็นอยู่ในใจเรามันไม่หิวมันไม่ดิ้นนั้นใจที่มีธรรมะคุ้มครองนะมีสติมีปัญญามีศีลเนี่ยคุ้มครองเรามันก็มีความสุขมากขึ้นมากขึ้นถ้าใจเรามันถึงความหลุดพ้นนะใจมันก็มีความสุขถึงขีดสุดนะเริ่มจากหลุดพ้นจากกายไม่ยึดถือกายนะต่อไปก็ไม่ยึดถือในนามธรรมนะนามธรรมมีสองส่วนนะส่วนหนึ่งเป็นจิตตสังขารทั้งหลายส่วนหนึ่งคือตัวจิตนั้นเป็นตัวรูปนะตัวจิตตสังขารทั้งหลายนั้นเป็นรูปละเอียดนะอย่างราคะเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาไหมราคะก็มีรูปนะมีรูปร่างของมันเราถึงแยกได้ว่าอันนี้คือราคะโทสะมีรูปร่างของมันไหมโทสะใครเคยเห็นโทสะบ้างเห็นไหมมันพุ่งขึ้นมาเห็นไหมพุ่งถ้าแรงมันขึ้นหัวเลยนะเนี่ยมันก็มีรูปร่างหน้าตาของมันที่เราสังเกตเห็นได้นะเนี่ยพอเราภาวนาแตกหักขั้นสุดท้ายนะตัวรูปราคะตัวอรูปราคะก็ดับพร้อมกันนะคือหมดถือความยึดถือทั้งจิตทั้งเจตสิกไปพร้อมๆกันเลยนะอันนี้อาจจะไม่ตรงตำรานะฟังประดับความรู้ไว้ก็พอนะตำราก็พูดถึงรูปราคะได้แก่รูปฌานอรูปราคะได้แก่อรูปฌานอย่างเงี้ยเรายังตอบโจทย์ไม่ได้ว่าทำไมบรรลุพระอรหันต์แล้วทั้งรูปราคะรูปราคะดับพร้อมกันแต่ถ้าเราเห็นว่าตัวรูปราคะคือความติดอกติดใจในอารมณ์ทั้งหลายของจิตนะตัวอรูปราคะอรูปราคะคือความติดอกติดใจในตัวจิตนะพอปล่อยวางจิตทีเดียวนะปล่อยวางทุกตัวหมดเลยนะนั้นขาดไปพร้อมๆกันทั้งรูปราคะอรูปราคะก็ขาดพร้อมกันเช่นเดียวกับกามราคะกามราคะและปฏิฆะขาดพร้อมกันนะขาดพร้อมกันตอนเป็นพระอนาคารูปราคะรูปราคะนะขาดพร้อมกันตอนเป็นพระอรหันต์นะธรรมะนะยิ่งเรียนโอ้ยมันประณีตนะประณีตอ่านหนังสือเอาข้องั้นอ่ะตื้นอ่านแล้วมันไม่ถึงอกถึงใจนะเนี่ยถ้าเราภาวนาไปเรื่อยๆเราจะรู้ว่านามกายก็มีไม่ใช่ธรรมกายนะนามกายกายของนามธรรมนะตัวเวทนาก็เป็นกายของนามธรรมอย่างสุขมีรูปร่างของมันไหมมันก็มีรูปร่างที่เราสังเกตได้มีลักษณะอาการที่เราสังเกตได้ทุกข์ก็มีอาการที่เราสังเกตได้โลภโกรธหลงก็มีอาการที่เราสังเกตได้สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นนามกายเท่านั้นนะงั้นเวลาใจมันไม่ยึดในตัวจิตมันก็ไม่ยึดตัวนามกายนะไม่ยึดนามทั้งหมดสนุกนะการเรียนกรรมฐานนะภาวนาทุกวันของไม่เคยเห็นก็ได้เห็นของไม่เคยรู้ก็ได้รู้ของไม่เคยเข้าใจก็ได้เข้าใจของไม่เคยปล่อยวางก็ได้ปล่อยวางนะใจก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆฟังหลวงพ่อพูดอาจจะฟังแล้วรู้สึกยากแต่จริงๆไม่ยากหลวงพ่อสอนวันนี้ก็คือให้รู้ทุกข์ก็คือคอยรู้กายรู้ใจตัวเองบ่อยๆนะร่างกายหายใจก็รู้ร่างกายยืนเดินนั่งนอนก็รู้ร่างกายเคลื่อนไหวหยุดนิ่งก็รู้บ่อยๆเดี๋ยวก็เห็นเองว่าร่างกายมันทุกข์จิตใจก็รู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้ดูไปเรื่อยๆสุดท้ายก็รู้เองนามธรรมทั้งหลายนะทั้งจิตทั้งเจตสิกสุดท้ายก็ทุกข์ทั้งหมดอ่ะไม่มีสาระแก่นสารใจก็หมดความยึดถือเข้าสู่ความพ้นทุกข์นะดับสนิทแห่งทุกข์ถึงพระนิพพานคนจำนวนมากนะทำบุญก็นิพพานปัจจโยโหตุนะให้เป็นปัจจัยแห่งพระนิพพานทำอะไรก็อ้างให้เป็นปัจจัยแห่งพระนิพพาน
แต่ไม่เคยเจริญสติไม่มีนิพพานหรอกได้แต่ขอลองเจริญสติรู้กายรู้ใจไปเรื่อยๆสิแล้วจะรู้ว่านิพพานมีจริงการที่เรามีสติรู้กายรู้ใจเรื่อยๆไปนะเรียกว่าเราทำสติปัฏฐานนะพระเจ้าถึงบอกว่าถ้ายังทำสติปัฏฐานอยู่นะยังมีผู้รู้ธรรมอยู่นะผู้รู้ธรรมไม่ใช่ใครก็พวกเรานี่แหละที่ทำสติปัฏฐานแหละมีสติคอยรู้กายมีสติคอยรู้ใจฝึกให้มากๆไม่ใช่ขาดสติลืมกายขาดสติลืมใจอย่างนี้ทั้งวันกี่ปีกี่ชาติมันก็ไม่ได้บรรลุอะไรหรอกนี้จิตเรามันมีธรรมชาติจะหลงจะลืมห้ามมันก็ไม่ได้นะเราก็ต้องมีเครื่องช่วยหาเครื่องอยู่ให้มันอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจหรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนะดูท้องพองดูท้องยุบนะเห็นร่างกายพองเห็นร่างกายยุบนะเห็นร่างกายหายใจเห็นร่างกายขยับขยื่นขยับไปขยับมารู้สึกไปเรื่อยๆรู้สึกไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งปัญญามันก็เกิดนะแต่อย่ารู้สึกแล้วเพ่งให้จิตนิ่งนะไอ้นั้นไม่เกิดอะไรงี่เง่าอย่างนั้นเท่านั้นเองไม่ได้เรื่องปล่อยให้กายมันทำงานปล่อยให้จิตทำงานมีสติตามระลึกรู้มันไปเดี๋ยววันหนึ่งก็รู้ความจริงกายนี้คือตัวทุกข์ใจนี้คือตัวทุกข์รู้ทุกข์เมื่อไหร่ก็เห็นธรรมเมื่อนั้นนะรู้ทุกข์แจ่มแจ้งก็คือถึงที่สุดแห่งทุกข์แหละสิ้นโลกสิ่งที่เรียกว่าโลกก็คือรูปกับนามรูปธรรมนามธรรมหลวงปู่เทศท่านก็สอนนะสิ้นโลกเหลือธรรมไม่ใช่สิ้นโลกก็สิ้นธรรมนะสิ้นโลกแล้วเหลือธรรมเป็นอย่างนั้นจริงๆงั้นพวกเราเอากันบ้านไปทำนะรู้สึกกายรู้สึกใจบ่อยๆสมควรแก่เวลาอันนี้ส่งกันบ้านครับหมายเลข2ครับเมื่อปลายปีที่แล้วหลวงพ่อให้การบ้านว่าไปเดินเยอะๆแล้วสังเกตจิตตัวเองตอนนี้รู้ว่าตัวเองเป็นคนฟุ้งซ่านโทสะเยอะขี้หงุดหงิดคำถามคือหลวงพ่อให้ไปเดินต่อหรือต้องเพิ่มคำบริกรรมไหมคะกราบขอบพระคุณค่ะจะไปเพิ่มมันทำไมล่ะที่เขาต้องเพิ่มบริกรรมลงไปเพราะสติมันไม่พอนะถ้าเราเดินแล้วเราเห็นทุกอย่างเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้นะก็ดีแล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆเมื่อก่อนหลวงพ่อมีเพื่อนคนหนึ่งนะเขาเป็นเมียของคนที่ทำงานด้วยกันคนนี้ทำกรรมฐานอะไรไม่ได้เลยเดินได้อย่างเดียวถ้านั่งก็หลับถ้าทำอย่างอื่นก็ไม่ได้นะหลวงพ่อก็เคี่ยวเข็นให้เดินเรื่อยเลยกลางค่ำกลางคืนนะบางทีโทรไปเตือนเดินนี่ยังไปเดินซะนะคนนี้เดินจนเท้าเนี่ยบวมใส่รองเท้าไม่ได้เลยนะส้นสูงอะไรไม่ได้ใส่เลยนะผู้หญิงเขาก็เดินไปเรื่อยนะเขาเดินจนดีของเขาอะไรหรือรุ่นหลังๆเรามาก็มีเป็นเฮดของบริษัทงานหนักกลับบ้านก็ทำหน้าที่ของแม่บ้านอีกดูแลครอบครัวอาหารการกินเสื้อผ้าตัวบ้านดูแลหมดเลยมีเด็กช่วยงานนะแต่นิสัยละเอียดก็ดูหมดเลยกว่าจะว่างงานเนี่ย5 ทุ่มทุกคนเข้านอนหมดแล้วตอนนี้แกว่างงานถ้านั่งสมาธิก็หลับเลยเหนื่อยเต็มทีมาตั้งแต่เช้ามืดแล้วเดินไปเรื่อยรู้สึกตัวเดินไปเห็นกายนี้มันเดินใจมันเป็นคนดูเดินไปเรื่อยๆถึงตี 1ตี 2อะไรนั่นนะถึงได้นอนพอตี 3ตี 4อะไรก็ลุกขึ้นเดินอีกแล้วนี่เขาสู้อย่างนี้นะคนที่เขาได้ดิบได้ดีนะไม่ใช่กินนอนนะบรรลุนะต้องอดทนของหนูเดินได้วันละกี่ชั่วโมง1 ชั่วโมงนะก็เก่งเหมือนกันก็พัฒนาของเราไปเรื่อยๆนะต่อไปเนี่ยทุกก้าวที่เดินเนี่ยคือการปฏิบัติ
สมมติเราจะเดินไปขึ้นรถเมล์นี่ก็คือการเดินจงกรมเราจะไปเดินซื้อของตามห้างจำเป็นต้องไปซื้อของนี่ก็คือการเดินจงกรมนะแล้วเราจะรวมการปฏิบัติเข้าในชีวิตจริงๆของเราเลยถ้าตกเวลาตกค่ำอะไรเงี้ยก็เดินตามรูปแบบที่เคยเดินระหว่างวันทุกก้าวที่เดินก็มีสตินะฝึกอย่างนี้อดทนไปนะคนที่เขาได้ดีนะเขาก็อดทนเอาไม่ใช่อยู่ๆเขาได้ดีเองหรอกนะเวลาสอนหลวงพ่อสอนทุกคนเหมือนกันเนี่ยสอนพร้อมๆกันอย่างนี้คนเอาจริงมันก็ได้ดีคนที่ฟังเล่นเดี๋ยวก็เลิกแล้วพอหลวงพ่อบอกเลิกก็เมาส์กันกระจุยกระจายเตรียมไปเที่ยวต่ออะไรเงี้ยอีกนานทำตัวเองไม่มีใครก็ทำหรอกต่อไปหมายเลข16ครับส่งการบ้านในรอบ1 ปีค่ะคราวที่แล้วหลวงพ่อให้ไปดูแต่ละขันธ์ทำงานแต่หนูรู้สึกว่าหนูดูด้วยใจที่สบายมากขึ้นเข้าใจตนเองมากขึ้นเห็นกิเลสตัวเองมากขึ้นทุกข์สั้นลงแต่ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังกระเพื่อมขึ้นลงอยู่อยากให้หลวงพ่อชี้แนะให้ลูกด้วยค่ะถูกแล้วยังจะไม่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงได้ยังไงเราไม่ใช่พระอรหันต์ตราบใดที่ยังไม่จบกิจนะจิตที่ยังกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงตลอดแล้วเป็นธรรมดาอย่าไปเกลียดมันนะมันฟูบ้างแฟบบ้างมีสติตามรู้ไปเดี๋ยวปัญญามันก็แหลมคมรู้ว่าทุกอย่างเกิดแล้วดับจิตกระเพื่อมขึ้นเกิดแล้วก็ดับจิตกระเพื่อมลงเกิดแล้วก็ดับจิตทุกชนิดเกิดแล้วก็ดับนะไปฝึกอย่างนี้อีกนะฝึกไปอีกทำไปหมายเลข24ครับส่งการบ้านในรอบ3 ปีทุกวันสวดมนต์เช้าเย็นวันละ30 นาทีไม่ถนัดนั่งสมาธิแต่ใช้คำบริกรรมพุทโธในใจเป็นฐานหลวงพ่อเคยบอกว่าแยกธาตุขันธ์ได้แล้วให้ดูธาตุขันธ์ทำงานเห็นทุกข์มากขึ้นและกิเลสบ่อยขึ้นแต่ใจยังไม่เป็นกลางยังมีความฟุ้งอยู่คำถามคือปฏิบัติมานี่มาถูกทางไหมคะแล้วควรปฏิบัติเพิ่มอย่างไรถูกแล้วล่ะทำอีกทำถูกแล้วก็ทำบ่อยๆทำเรื่อยๆไปนะแต่ระมัดระวังอันหนึ่งก็คือการเพ่งจิตให้นิ่งการควบคุมจิตให้สงบเรียบร้อยอย่างขนาดนี้เราเพ่งจิตไว้แล้วนะจิตจะนิ่งๆรู้สึกไหมเวลาเจอหลวงพ่อแล้วมันนิ่งมันก็เรื่องธรรมดานะมันน่ากลัวแต่ว่าเวลาอยู่ของเราคนเดียวอย่าไปเพ่งแบบนี้ปล่อยให้มันเคลื่อนไหวแล้วมีสติตามรู้ไปนะใช้ได้แล้วล่ะดีไปฝึกอีกนี่มีจับฉลากใช่ไหมรู้สึกมีแต่ผู้หญิงจับได้ผู้ชายจับไม่เป็นไง มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยหมายเลข27ครับมีผู้ชายแล้วปฏิบัติตามคำสอนหลวงพ่อประมาณ3 ปีทำถูกแล้วสวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรมเช้าเย็นก่อนนอนครั้งละประมาณ1 ชั่วโมงเห็นจิตเคลื่อนทางหูชัดเห็นจิตถูกบีบคั้นกลางหน้าอกเห็นการหมุนอยู่กลางอกเห็นจิตตื่นมี2 คำถามนะครับคำถามแรกขอกรรมฐานในการแก้กามราคะครับกามราคะนะมันก็มีเครื่องมือในการต่อสู้หลายตัวอันแรกก็คือวิปัสสนากรรมฐานถ้าเราเห็นกามราคะเกิดขึ้นเราสักว่ารู้ว่าเห็นก็เห็นมันเกิดแล้วก็ดับไปนะอันนี้อย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งใช้สมถกรรมฐานนะเวลากามราคะเกิดเนี่ยเราพิจารณาปฏิกูณอสุภะอะไรไปนะพอเราเห็นว่าร่างกายเราเนี่ยมีแต่ของสกปรกโสโครกร่างกายของคนที่เรามีราคะด้วยเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกมันก็หายได้แต่ถ้าทำสมถะก็ไม่สำเร็จทำวิปัสสนาก็ไม่สำเร็จเราก็มีท่าไม้ตายนะไม้ตายก็คือยังไงราคะก็ต้องเกิดยังหนุ่มอยู่นะกามราคะมันยังมีอยู่นะแ
เป็นธรรมชาติแต่พอกามราคะมันทำงานมันจะกระตุ้นให้เราคิดไปในกามมันจะกระตุ้นให้เกิดกามวิตกคือการตรึกในกามเราอย่าไปคิดต่อเวลาความรู้สึกทางเพศผุดขึ้นมาเนี่ยแค่รู้แค่เห็นแต่มันผุดขึ้นมาแล้วมันจะกระตุ้นให้เราคิดนึกออกไหมตรงนี้ดูออกไหมมันจะกระตุ้นให้เราไปคิดในเรื่องกามยิ่งเราไปคิดนะพลังของกามราคะก็จะยิ่งแรงขึ้นคล้ายๆได้อาหารดีงั้นเราอย่าให้อาหารมันผุดขึ้นมาร่างกายยังมีฮอร์โมนเพศอยู่มันก็ผุดขึ้นมาเป็นธรรมชาตินะมันผุดขึ้นมาแล้วมันจะกระตุ้นให้เราไปคิดลามกขึ้นมาอย่างเงี้ยเราไม่คิดนะเรารู้ทันว่าใจกำลังอยากคิดนะดูตรงเนี้ยถ้าเราสามารถตัดตรงกามวิตกได้นะกามราคะจะสลายไปหมดฤทธิ์หมดเดชไปเลยตรงนี้หลวงพ่อสอนพระในวัดด้วยซ้ำไปนะเพราะพระเนี่ยเวลากามเกิดขึ้นมานี่นะทรมานมากเลยถ้าพระดีเนี่ยทรมานมากถ้าพระไม่ดีก็งั้นแหละนะแต่พระดีเนี่ยทุกข์มากเวลากามมันเกิดบางทีแทบจะหัวโขกข้างฝาเลยสู้มันไม่ไหวอะไรเงี้ยหลวงพ่อบอกไม่ต้องไปกลัวมันอย่าไปคิดต่อเพราะนั้นแหละพอเราไม่ให้อาหารคือไม่คิดในกามมันก็ค่อยๆสลายตัวไปนะอ่อนกำลังลงแล้วต่อไปพอผุดขึ้นมาเราดูปุ๊บก็ดับแล้วใช้สมถะใช้วิปัสสนาสู้ไปถ้าสู้ไม่ได้ก็ตัดมันที่กามวิตกนะเคยมีคนถามพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์มีกามราคะหรือไม่พระพุทธเจ้าตอบว่าเราไม่มีกามราคะเพราะเราไม่มีกามวิตกงั้นเราดูตรงกามวิตกนี่แหละแล้วกามราคะก็เรื่องจิ๊บจ้อยนะกระจอก คำถามที่สองครับกรรมฐานเคลื่อนไหวเหมาะกับจริตของตัวเองหรือไม่ครับขอการบ้านต่อครับที่ทำอยู่ตอนนี้แหละถูกแล้วนะทำยังไงก็ทำอย่างนั้นนะไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกนะหมายเลข28ครับปฏิบัติในชีวิตประจำวันโดยการดูความคิดดูความพอใจและไม่พอใจที่เกิดขึ้นพยายามที่จะไม่ยึดปล่อยวางกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นปฏิบัติในรูปแบบสมาธิเหมือนจะสงบแต่ไม่สงบเพราะมีความคิดผุดขึ้นมาตลอดแต่ก็ไม่มีความรำคาญสามารถอยู่กับความคิดนั้นได้ครับก็ฝึกไปเรื่อยๆแหละสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างนะเราไม่ได้ฝึกเอาสงบไม่ได้ฝึกเอาสุขไม่ได้ฝึกเอาดีเราฝึกให้เห็นความจริงแปลว่าไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้จริงหรอกร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ตัวเราจิตใจนี้ก็ไม่ใช่ตัวเราดูไปเรื่อยๆดีไปทำต่อไปอย่าประคองจิตให้นิ่งก็แล้วกันนะหมายเลข41ครับหลวงพ่อให้ไปดูตัณหาเพราะตัวนี้บงการพฤติกรรมอยู่เห็นว่าทุกครั้งที่เกิดตัณหาความทุกข์ก็จะตามมาและเพราะความไม่รู้จึงปรุงความคิดปรุงแต่งแล้วตัวตนก็ใหญ่ขึ้นเป็นตัวปรุงให้ตัวตนใหญ่ขึ้นขยายความทุกข์ให้ใหญ่ขึ้นตอนนี้จิตโดนครอบงำด้วยกิเลสโมหะโทสะความอยากที่จะพ้นทุกข์จะผ่านจุดนี้ไปได้ด้วยวิธีไหนคะรู้อย่างที่มันเป็นนะแล้วใจเราไม่เป็นกลางรู้ว่าไม่เป็นกลางคีย์เวิร์ดที่หลวงพ่อสอนเนี่ยใช้จนตลอดสายของการปฏิบัติได้เลยนะมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางตัวเนี้ยใช้ได้ตลอดเลยนะถ้าเคลื่อนไปจากหลักนี้ก็ไม่มีวิปัสสนากรรมฐานแล้วอดทนเอานะอย่าไปอยากว่าจะอยากพ้นเร็วๆยิ่งอยากยิ่งไม่พ้นเพราะความอยากเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เราจะอยากแล้วหวังว่าจะพ้นทุกข์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะเราไปทำเหตุของทุกข์งั้นรู้ทันใจที่อยากไปนะอยู่กับปัจจุบันไปดีบ้างชั่วบ้างดูมันไปแล้วการที่เราเห็นกิเลสมากมายขึ้นมาเนี่ยอันนี้เป็นเพราะสมาธิของเราตกนะกำลังสมาธิเราไม่พอใจมันฟุ้งแล้วกิเลสมันเลยฟุ้งผุดขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลย
ต้องแบ่งเวลาไว้นะหายใจเข้าพุทหายใจออกโททำทุกวันมีเวลาทำได้ทุกชั่วโมงยิ่งดีชั่วโมงหนึ่ง5 นาทีก็ยังดีนะใจจะมีพลังมากกว่านี้ตอนนี้ใจยังไม่ค่อยมีพลังใจไม่มีพลังใจมันจะไหลฉลับไปฉลับมากิเลสมันจะพาเราไปกินเสียไปเพิ่มสมาธิขึ้นอย่างที่บอกนะไม่ได้มุ่งเอาสงบนะแต่ทำกรรมฐานไปหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปทำไปเรื่อยๆทุกชั่วโมงทำให้ได้ชั่วโมงละ5 นาทีก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยเอาต่อไปหมายเลข52ครับจิตไม่ตั้งมั่นทำสมาธิผิดเลยไม่กล้าทำอีกขอหลวงพ่อเมตตาด้วยจิตไม่ตั้งมั่นทำอะไรนะสมาธิผิดทำสมาธิผิดเลยไม่กล้าทำอีกขอหลวงพ่อเมตตาด้วยครับใครบอกเราว่าทำผิดอ่ะคิดเองหรือเปล่าว่าไงกันใครฟังรู้เรื่องบ้างไปเข้าสมาธิแล้วรู้ไม่ทันจิตเจ้าค่ะเห็นจิตเข้าไปอยู่ในช่องว่างพยายามจะถอยออกแต่ถอยไม่ได้ค่ะไม่ต้องถอยหรอกจิตไปอยู่ที่ช่องว่างก็รู้ว่าจิตอยู่ในช่องว่างนะมันไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็ออกมาเองแหละถ้าเราไปหวังว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องไม่เป็นอย่างนี้จิตเราจะวุ่นวายนะเพราะฉะนั้นเราภาวนาไปจิตลงไปอยู่ในช่องว่างรู้ว่าไปอยู่ที่ช่องว่างถ้ายินดีพอใจในช่องว่างให้รู้ว่ายินดีถ้ายินร้ายไม่พอใจที่มาอยู่ในช่องว่างให้รู้ว่ายินร้ายนะมันจะอยู่ตรงไหนไม่สำคัญสำคัญที่ว่ายินดีแล้วรู้ทันยินร้ายแล้วรู้ทันไม่ใช่ไปปฏิเสธมันนะการที่จิตเราไปอยู่ตรงนั้นได้นะจิตมันสูงแล้วล่ะไม่จำเป็นต้องทิ้งไปนะแค่อยู่กับมันด้วยความเป็นกลางเท่านั้นนะอย่างพระบางองค์นะท่านมีความสุขภาวนาเดินจงกรมแล้วมีความสุขแล้วเพลินในความสุขอันนี้ถือว่าไม่ดีละแต่ถ้ามีความสุขใจท่านเพลิดเพลินท่านรู้ว่าเพลิดเพลินอยู่อันนี้ดีนะไปภาวนาต่อไม่ต้องเลิกนะหมายเลข69ครับคนสุดท้ายครับเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเองมีความก้าวหน้าตามลำดับขอให้หลวงพ่อโปรดชี้แนะด้วยว่ามีสิ่งใดยังติดอยู่หรือไม่ที่ปฏิบัติอยู่หนูพอช่วยเหลือตัวเองได้หรือยังและหนูพอจะให้คำแนะนำคุณแม่ได้หรือไม่แนะอะไรนะแนะคุณแม่แนะนำคุณแม่ของน้องเขาเองครับแม่ของตัวเองใช่ไหมใช่ครับเอาซีดีหลวงพ่อไปให้ฟังดีกว่าเนาะจิตของเรายังไม่สะอาดพอหรอกมันยังเจือโลภเจืออะไรอยู่นะอย่างขนาดนี้จิตก็ยังบังคับอยู่รู้สึกไหมเรายังเพ่งมันยังเครียดอยู่เลยนะวิธีสอนพ่อแม่ที่ดีที่สุดนะคือเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เขาดูอย่างเราสมมติเราเคยเป็นคนโมโหร้ายเดี๋ยวนี้โมโหไม่ร้ายมีความแตกต่างเงี้ยเราก็ไปบอกแม่ได้เนี่ยเดี๋ยวนี้เราฝึกนะเรามีสตินะเราเปลี่ยนไปแล้วต้องมีหลักฐานไปให้เขาเห็นนะลำพังอธิบายเฉยๆเขาไม่เชื่อหรอกเด็กเมื่อวันซืนเพราะว่าอย่างนี้งั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ซะก่อนแล้วเอาความเปลี่ยนแปลงเนี่ยไปให้แม่ดูแล้วไปบอกแม่ว่าเราเปลี่ยนแปลงได้เพราะอะไรนะเขาถึงจะเชื่อไปดูตัวนี้ด้วยตัวเซลล์นะ
ตัวอัตตาตัวนี้ไปดูด้วยนะ มันจะแรงอยู่เหมือนกันแหละคอยรู้ทันมันหมดแล้วเนื้อแล้วครับหลวงพ่ออนุโมทนานะอาทิตย์ก่อนมีคนมาโวยวายใช่ไหมหรืออาทิตย์ถัดไปเราสงบสันติของเราอยู่ได้นะอย่างนี้สมเป็นลูกศิษย์มีครูถ้าเราไปชกกับเขาก็งั้นอ่ะคนอื่นก็ทำเป็นแก้ปัญหาแก้อะไรมีคนบุกมาไม่ได้จองนะคนบุกมาไปเห็นชื่อของคนที่จองอะอยากจะซื้อที่ของคนนี้อยากจะซื้อที่ดินเขาอะแล้วทำท่าทางน่ากลัวนะเขาก็พยายามหนีอยู่ก็มาตามที่วัดก็โวยวายเดี๋ยวพวกเราก็แก้ปัญหากันได้ดีสงบไปที่วัดไม่ใช่ที่จะมาซื้อที่ดินใครนะแล้วไม่ใช่ที่ขายที่ดินด้วยวัดไม่ใช่สถานที่ซื้อขายอะไรวัดไม่ใช่สถานที่รณรงค์ทางการเมืองด้วยนะถ้าใครรณรงค์ทางการเมืองไม่ว่าฝ่ายไหนก็เชิญมันเป็นที่ของพระพุทธเจ้าที่สงบสันติความวุ่นวายทิ้งมันไว้นอกวัดตอนนี้เข้ามาในวัดเนี่ยมาสัมผัสความร่มเย็นเป็นสุขของธรรมะนะอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเราเข้าวัดเป็นถ้าเข้าวัดมาเพื่อจะมาหลอกคนมีนะเข้ามาแล้วเที่ยวถ่ายจิตคนโน้นอย่างนี้อะไรจะให้เขานับถือหาลาภสักการะอะไรอย่างนี้ก็มีหลวงพ่อก็ต้องไล่ออกไปถ้าเห็นมีแปลกๆถ้าเราเข้าวัดมาเพื่อจะมาเรียนรู้ธรรมะเพื่อลดละกิเลสตัวเองอันนี้ดีมีผู้หญิงบางคนนะมาเนี่ยด้วยการนั่งรอว่าเมื่อไหร่หลวงพี่องค์นี้จะสึกมีนะไม่ใช่ไม่มีอย่านึกว่าไม่รู้นะแต่ว่าไม่อยากว่าหรอกนะไปหาที่อื่นไปนะอย่ามาสึกพระไปเลยนะพวกที่บวชอยู่นะทำมาหากินไม่ค่อยเป็นหรอกเอาไปก็เป็นภาระเปล่าๆเอาไปเหมือนหาลูกไปเพิ่มอ่ะนะเป็นภาระอย่าเอาเลยพวกบวชแล้วเนี่ยทิ้งไว้ที่วัดนี่แหละนะอ้าวเชิญกลับบ้าน